So you are the father. Honestly, like seeing like how funny is this, right? So 오늘 출발을 한 거야. 中華兩隻蛋隻油水你講咩？蛋隻？再散隻好唔好？佢對上呢隻。好凍啊！자꾸 멍 때리면 어디랑 부딪히고 난리 나냐. ตัวยังไง อะไร อันนี้เป็นดาราอันนี้ดอกดารามันได้ดอกสีแดงเขาจะตัดไปนั่นเว็บนี่เขาจะไปแต่งเว็บนี่ ของแม่มีหันเนาะไปเฮ้ยต้องเอาไปเลยเอาไปดูว่า เรียนของพิพิธภัณฑ์พระราชวังเก่าพระบาทเราชอบมาแต่ตลาดเลย เพราะว่าสงสัยอ๋อมีอื่นนะมาจะต้องวันนี้เอาไปที่ทำเลยเองสาราบุญหน่อยบุญสาราบุญหน่อย เรา อ่านในโรงน้ำตาลดีน้อยเลยนะเป็นประธานคือพระเจ้า น้ำสบายอยู่แล้วแน่เดี๋ยว อยากส่งไปเรียนนอนจะบ่าย แน่ปีห้าเลยส่วนทางการกินเขาอะไร ไป เนาะ บ้านอีกกัน ปล่อยอย่างนี้ ชาติเฝ้าเลยเรื่องสาร สเต็ปดาวน์เดี๋ยวจะไปออกเขาดาวน์ ต้องไปแต้มต้องแม่นบอ เท้าออกมาชั้นชาเป็นออทิสซัมเจ้า ก็คือเข้ามานี่เลยเนาะมาเล่านี่ คือเราเขาไทยคือเราเขาไทยเห็นไหม แต้มทางเข้าทางออกนี่ละ เย็นสวยๆเห็นบ่เย็นสวยๆเห็นบ่ ก้าวลงไปไอคล้ายๆไอน้ำมันเนาะ ที่นู่นทำงานมาเหรอ ฮะ เขาอยากเขาทำงานมาเหรอหมดแล้ว มาปูปูน แล้วต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลินิก เรื่องแรกครับนะ นะอ๋อคุณลูกนั่นเขาไม่ได้ไปเองไป ไปแล้วก็ไปหันนะ ต้องผ่านผู้นั่นแหละ ไปแต่
เนาะไม่ได้สนใจ จะเยียบทุกคนสนเยียบมันท่านมีหมดเลย ถ้ากระไดขึ้นก็แล้วนั่นโจ๊กไม่เป็นยังขึ้นขาขึ้นขาไม่ลง น้ำฝนตกมาช่วยกับสอๆเนาะน้ำไปเนาะ ขึ้นในสู่ ดอกไม้เจอไหมเดียวต้นบางใหญ่ สีขาว ต้นบางใหญ่เห็นบ่ สีร่องนึงมันงาม ลงแล้วลง ลงนะ เตะเบรกเนี่ยอย่ามันมือตัวอย่ามันมือตัวหลุดด้วยเพราะมันปูยางใหม่นะ อยากดู มันก็ เขาก็เบาเสียงไปแล้ว เบิ่งตีหมอโอ้ยหนทางว่ามันควรบ่แม่นเนาะ อันนี้หมอกวันกระสุน หมอกแท้ๆเนาะ หมอกับพวกนั้นสมควรเมา โอ้ยหนาวอันเขาจะปลูกพักมันจะงามเพราะเดี๋ยวนี้ละ ไม่ต้องหอน้ำเมืองแล้วรถเปียกมัดเศร้า บ่เคยได้ยินบักสันว่าหนาว ก็ได้ยิน ก็ได้ยินนะเมื่อวานนี่ได้ยินเริ่มเมื่อวานนี่ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่น้ำตก บ้านนี่ เอ มา อ ก็เมื่อคืนคนสลายก็นอนแก้เสื้อแล้วควรลงเสื้อเลยนะ นี่นอนสังกะบน คอยนี่เสื้อแขนยาว พออยู่บ้านเขาก็นอนแก้เสื้อมันคือปกติ เอ้ย มันหนาวทุกวัน แสดงมึงว่าหนาวแต่เมื่อวานนี่มานี่มึงหนาว ห ค่ะ นาวใจหนาวใจ ใช่ไหมเออ อันต่อไปเพิ่นก็สีหนาวไปเรื่อยๆแล้วบ้านนี้ เออ ก็ไปกันน้ำไปเลย น้ำมันก็ต้องมีเลย ไม่ได้หนาว มันลดลงไปว่า ไขมันนั่นหรอ ไขมันมีประมาณ9%คนสลายก็สิบวันเสาร์วันผมมีไขมันเนี่ย ก็มีดีแล้วมันหนาวเนาะ โอ้ ไขมันหลายก็ตายอีกแบบนี้ มีอุดตันอีกคนพระเน้นกับเขา จะว่าควรออก จัวกับเขา จะว่าควรออก ใหม่เบาควันออกปากคือเสานี่ แสดงว่าค่อยห้อนเนี่ยอากาศในตัวข่อยมันห้อนเนี่ยมันเลยนะ ไขมันตัวนี้เป็นก้อนที่มันติดหนัก โอ้ ไปเบิ่งกับไปเห็นบัวเห็นยัง ไปก็ไปเห็นยังไงเห็นน้ำหมอกนี่นะเบิ่งหมอก ไม่กายหลายบอก เอ้าพระเจ้าบอกเคยบ่เห็น เดิน เนาะ มาเห็นบอก ผมบอกธรรมดาคิดเพื่อมันนั้นลงมาไหน เขาเจะบ่เห็นเขาเจะบ่เห็นแบบนี่เนาะมันก็เบิ่งสิแล้ว เป็นผู้เห็นหนทาง เห็นซ้ำนี่ก็ว่าดีแล้วนี่เนาะ ตื่นเต้นกับทั้งประเทศ เออเห็นน้ำหมอกตกลงมาหน่อยหนึงก็เห็นน้ำแข็งตกลงมาหน่อยหนึงก็มีแห้งแล้ว นี่แหละพวกกรุงเทพง่ายไปอยู่อีกเนี่ยมันดีไม่ว่าใหญ่อากาศไปอยู่กรุงเทพเนาะอยากเอาอากาศที่ไปเขาอยู่ว่าเขาหมด เพราะอากาศหนาวอยู่ในการเป่าลูกคนเดียวนะคนหนึ่งได้สั่งกันว่าเอาท่อมาเลยพอสั่งเป็นท่อมาเลยท่อมา